สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านเรื่องราวที่เราจะตีแผ่กันในวันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจเกิดขึ้นกับลูกหลานของคุณได้ทุกเมื่อในยุคที่ข้าวยากหมากแพงและความฝันของคนรุ่นใหม่มักถูกฉาบไว้ด้วยความสำเร็จที่รวดเร็วจนบางครั้งเราลืมมองไปว่าหลังม่านที่สวยงามนั้นมันอาจจะเป็นกับดักที่ไม่มีวันกลับมาลองจินตนาการถึงห้องนอนเล็กๆในเวลาตี 2แสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือสะท้อนลงบนใบหน้าของกายเด็กหนุ่มวัย19ปีที่เพิ่งจบมัธยมปลายมาหมาดๆเขากำลังจ้องมองตัวเลขยอดค้างชำระค่าเทอมในแอปพลิเคชันธนาคารด้วยความหนักใจครอบครัวของเขาไม่ได้ร่ำรวยแม่แก้วต้องทำงานรับจ้างเย็บผ้าจนดึกดื่นทุกคืนเพื่อส่งเขาเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยความกตัญญูและความกดดันมันบีบคั้นให้กายพยายามมองหาทางออกทางลัดจนกระทั่งนิ้วของเขาเลื่อนไปหยุดที่ประกาศหนึ่งในกลุ่มหางานบนสื่อสังคมออนไลน์ข้อความนั้นเขียนไว้ว่ารับสมัครคนดูแลระบบตอบแชทลูกค้ารายได้เริ่มต้นเดือนละ 30,000 บาทไม่ต้องมีประสบการณ์มีที่พักและอาหารฟรีพร้อมเงินโบนัสพิเศษรายเดือนทำงานที่จังหวัดชายแดนเดินทางสะดวกมีรถรับส่งถึงที่กายมองดูตัวเลขนั้นด้วยความหวังที่พองโตเขาเริ่มวิเคราะห์ในใจว่าคนมีความรู้คอมพิวเตอร์อย่างเขางานแค่นี้คงสบายมากและเงินจำนวนนี้จะช่วยให้แม่แก้วไม่ต้องหลังขดหลังแข็งเย็บผ้าอีกต่อไปเขาตัดสินใจทักข้อความไปหาคนที่ใช้ชื่อว่าพี่เพชรเพียงไม่กี่นาทีการสนทนาก็เริ่มขึ้นพี่เพชรพูดจาดีมากให้เกียรติและดูเห็นใจเด็กหนุ่มที่อยากช่วยครอบครัวจิตวิทยาที่พวกนี้ใช้คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและทำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองคือผู้โชคดีที่ได้รับโอกาสนี้พี่เพชรบอกกับกายว่าตำแหน่งนี้เหลือที่สุดท้ายพอดีถ้าสนใจต้องรีบตัดสินใจกายไม่ได้บอกแม่แก้วถึงรายละเอียดของงานเขาเพียงแต่บอกว่าจะไปทำงานพิเศษที่ต่างจังหวัดสักพักหนึ่งเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมแม่แก้วแม้จะห่วงแต่ก็เห็นความมุ่งมั่นในแววตาของลูกชายจึงยอมให้เขาไปโดยไม่รู้เลยว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เห็นหน้าลูกชายในบ้านหลังนี้เช้ามืดวันต่อมากายสะพายเป้ใบเก่าเดินออกจากบ้านไปรอรถตู้ที่นัดหมายไว้ความตื่นเต้นทำให้เขาไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติของรถตู้ฟิล์มดำสนิทที่วนมารับเขาและเมื่อประตูปิดลงโลกใบเดิมที่เขาเคยรู้จักก็ค่อยๆเลือนหายไปความฝันที่จะกลับมาพร้อมเงินก้อนโตกำลังจะกลายเป็นความร้ายที่เขาไม่อาจตื่นขึ้นมาได้เองจากก้าวแรกที่เขาก้าวพ้นธรณีประตูบ้านในเช้าวันนั้นกายนึกว่านั่นคือทางลัดสู่ความสำเร็จที่เขาไขว่คว้ามาตลอดรถตู้ฟิล์มดำที่เขานั่งมามีชายหนุ่มและหญิงสาววัยไล่เลี่ยกับเขาอีก4 คนทุกคนต่างนั่งเงียบบรรยากาศภายในรถมันเต็มไปด้วยความกดดันแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ไม่มีใครกล้าชวนใครคุยกายพยายามจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความบอกแม่ว่าถึงไหนแล้วแต่ชายที่นั่งข้างคนขับซึ่งมีรอยสักเต็มแขนก็หันมามองด้วยสายตาที่เย็นชาพร้อมกับบอกเสียงเข้มว่าเพื่อความปลอดภัยและไม่ให้รบกวนสมาธิคนขับให้ทุกคนเก็บมือถือใส่กระเป๋าไว้ก่อนความรู้สึกหวาดระแวงเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของกายทีละนิดรถตู้ไม่ได้วิ่งไปตามถนนเส้นหลักแต่มันเริ่มลัดเลาะเข้าสู่เส้นทางสายรองที่2ข้างทางเต็มไปด้วยป่ารกชัดและทุ่งนาที่อ้างว้างจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปเกือบ5 ชั่วโมงรถก็หยุดลงที่ท่าเรือเล็กๆแห่งหนึ่งริมแม่น้ำที่เป็นพรมแดนธรรมชาติพี่เพชรที่เขาคุยด้วยในข้อความไม่ได้ปรากฏตัวที่นี่แต่กลับเป็นชายชะกันกลุ่มใหม่ที่ดูดุดันกว่าเดิมพวกเขาบีบบังคับให้ทุกคนลงเรือหางยาวข้ามฝั่งโดยอ้างว่าเป็นการพาไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อให้เริ่มงานได้เร็วที่สุดเมื่อเท้าเหยียบลงบนแผ่นดินของอีกฝั่งกายสัมผัสได้ทันทีว่าบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงที่นี่ไม่ใช่สำนักงานที่ดูทันสมัยอย่างที่เขาจินตนาการไว้แต่มันคืออาคารสูงที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวล้อมรอบด้วยกำแพงคอนกรีตที่มีลวดหนามหีบเพลงวางซ้อนกันหลายชั้นมีชายในชุดคล้ายทหารยืนถืออาวุธคุมเชิงอยู่ตามจุดต่างๆใจของกายหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเขารู้สึกเหมือนปลาที่ติดอยู่ในแหที่ค่อยๆถูกลากขึ้นบกชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนหัวหน้าเดินเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับยึดโทรศัพท์มือถือและเอกสารประจำตัวของทุกคนไปทันทีกายพยายามจะแย้งว่าทำไมต้องยึดของส่วนตัวแต่คำตอบที่เขาได้รับคือการถูกกระชากคอเสื้อและสายตาที่พร้อมจะทำร้ายได้ทุกเมื่อ
หัวหน้ากลุ่มนั้นประกาศก้องว่านับจากวินาทีนี้ไปพวกมึงไม่มีชื่อไม่มีตัวตนหน้าที่ของพวกมึงมีอย่างเดียวคือทำตามสั่งถ้าใครคิดหนีหรือทำงานไม่ได้ตามเป้าที่นี่มีบทลงโทษที่พวกมึงจะจำไปจนตายกายถูกพาลัดเลาะไปตามทางเดินที่มืดและอับชื้นจนมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์และเสียงคนพูดโทรศัพท์ดังระงมไปหมดเขามองเห็นวัยรุ่นหลายคนนั่งอยู่หน้าจอด้วยใบหน้าที่ซูบส่และแววตาที่ไร้ชีวิตชีวาบางคนมีรอยเขียวช้ำตามร่างกายกายเริ่มตระหนักแล้วว่างานตอบแชทที่พี่เพชรบอกมันไม่มีอยู่จริงที่นี่คือโรงงานนรกของแก๊งโทรศัพท์ลวงโลกที่ใช้มนุษย์เป็นเครื่องมือในการรีดไถเงินจากคนบริสุทธิ์และเขาก็คือเหยื่อรายล่าสุดที่ถูกต้อนเข้าสู่กรงขังแห่งนี้หัวหน้าจ้องหน้ากายแล้วโยนบทพูดหนึกปึกหนึ่งลงตรงหน้าพร้อมกับคำพูดที่ทำให้เขาเย็นไปถึงกระดูกว่าเริ่มงานได้แล้วไอ้หนูถ้าวันนี้มึงหาเงินเข้ากระเป๋ากูไม่ได้มึงจะรู้ว่านรกบนดินมันมีจริงเสียงประตูเหล็กหนักอึ้งที่ปิดตามหลังกายในห้องโถงนั้นมันดังก้องอยู่ในหัวของเขาราวกับเป็นเสียงตอกตะปูลงบนฝาโลงกายยืนนิ่งมองดูแถวของโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่วางเรียงรายยาวเหยียดแสงไฟสีขาวนวลจากหลอดฟลูออเรสเซนต์บนเพดานส่องกระทบใบหน้าของคนที่นั่งทำงานอยู่ทุกคนดูเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้พูดประโยคเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจของคนนับร้อยที่กำลังหลอกลวงคนปลายสายมันสร้างบรรยากาศที่น่าอึดอัดจนเขาแทบจะหายใจไม่ออกสิงห์ชายร่างใหญ่ที่มีรอยแผลเป็นที่หางตาเดินเข้ามาตบไหล่กายอย่างแรงจนเขาเซไปข้างหน้าสิงห์บอกกับเขาด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยความอำมหิตว่าที่นี่ไม่มีคำว่าทำไม่ได้มีแต่คำว่าต้องทำกายถูกบังคับให้นั่งลงบนเก้าอี้พลาสติกแข็งๆเบื้องหน้าของเขาคือหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงรายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของคนนับพันพร้อมกับชุดหูฟังที่ดูเก่าสิงห์ยื่นกระดาษปึกหนึ่งให้มันคือบทพูดที่กายต้องท่องให้ขึ้นใจบทบาทที่เขาได้รับคือเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่แจ้งอายัดบัญชีธนาคารกายมองดูข้อความในกระดาษมือของเขาสั่นเทาจนกระดาษแผ่นนั้นส่งเสียงกรอบแกรบเขาเริ่มนึกถึงแม่แก้วที่ป่านนี้คงกำลังรอโทรศัพท์จากเขาอยู่ที่บ้านแม่คงคิดว่าลูกชายกำลังทำงานดีๆมีอนาคตสดใสแต่ความจริงคือเขากำลังจะกลายเป็นมิจฉาชีพที่ไปปล้นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของคนอื่นสิงห์เริ่มกดดันให้เขาโทรออกสายแรกกายรวบรวมความกล้ากดเบอร์โทรศัพท์ตามรายชื่อเสียงสัญญาณรอสายดังก้องอยู่ในหูของเขาทุกวินาทีที่ผ่านไปมันเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจเมื่อมีเสียงปลายสายตอบรับมากายพยายามจะพูดตามบทที่ได้รับมาด้วยเสียงที่สั่นเครือแต่เขากลับพูดไม่ออกความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมันตีรวนอยู่ในอกจนเขารู้สึกคลื่นไส้สิงห์ที่ยืนคุมอยู่ข้างหลังเริ่มขยับตัวและคว้ากระบองไฟฟ้าที่เหน็บอยู่ข้างเอวขึ้นมาขู่แสงสีฟ้าจากกระบองส่งเสียงเปรี้ยๆเป็นสัญญาณว่าถ้าเขายังนิ่งเฉยความเจ็บปวดจะมาเยือนทันทีกายหลับตาลงแน่นหยดน้ำตาไหลอาบแก้มขณะที่เขาต้องเริ่มโกหกคำโตใส่คนที่ไม่รู้จักเขาเริ่มวิเคราะห์ว่าจิตวิทยาที่พวกนี้ใช้ไม่ใช่แค่การหลอกเหยื่อแต่เป็นการทำลายศักดิ์ศรีของพนักงานที่เป็นเหยื่อด้วยกันเองสิงห์กระซิบที่ข้างหูว่าถ้ามึงไม่อยากเห็นคนทางบ้านเดือดร้อนก็แค่ทำหน้าที่ของมึงไปกายเริ่มเข้าใจแล้วว่าโลกหลังม่านนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือการแลกวิญญาณเพื่อความอยู่รอดสายแรกจบลงด้วยการที่เหยื่อวางหูไปเพราะความระแวงสิงห์ตบหัวกายอย่างแรงหนึ่งครั้งพร้อมกับบอกว่านี่คือคำเตือนสายต่อไปถ้ามึงยังทำพลาดมึงจะได้ไปนอนในห้องมืดแทนบรรยากาศในห้องนั้นเริ่มเย็นเยือกขึ้นเรื่อยๆกายมองไปรอบๆเห็นเพื่อนร่วมชะตากรรมคนหนึ่งที่ชื่อโต้กำลังสะอื้นไห้เงียบๆขณะที่ปากยังต้องพูดหลอกคนในสายอยู่ความเป็นมนุษย์ในที่นี้มันถูกบดขยี้จนไม่เหลือชิ้นดีกายพยายามมองหาทางออกแต่มันมืดมนไปหมดจนกระทั่งสายโทรศัพท์ถัดไปปรากฏขึ้นบนหน้าจอเป็นเบอร์โทรศัพท์จากจังหวัดบ้านเกิดของเขากายหัวใจเต้นแรงผิดปกติเมื่อเขากดรับและได้ยินเสียงปลายสายที่คุ้นเคยอย่างประหลาดมันไม่ใช่เสียงของแม่แก้วแต่มันเป็นเสียงของคนที่เขารู้จักดีในหมู่บ้านเสียงที่ลอดผ่านชุดหูฟังเข้ามาทำให้หัวใจของกายเย็นเฉียบไปถึงกระดูกมันคือเสียงของครูใหญ่ที่เคยสอนเขามาตั้งแต่เด็ก
ครูที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากเรียนสูงๆเพื่อกลับไปพัฒนาหมู่บ้าน ตอนนี้ครูกำลังถามด้วยความสงสัยว่าเจ้าหน้าที่โทรมามีธุระอะไรหรือเปล่ากายอ้ำอึ้งลำคอแห้งผากเหมือนขุยผงสิงห์ที่ยืนกดดันอยู่ข้างหลังเริ่มมีสีหน้าไม่พอใจเขาใช้มือขยำคอเสื้อของกายให้ตึงขึ้นเป็นคำสั่งให้เริ่มพูดกายจำต้องกล้ำกลืนความรู้สึกผิดและเริ่มร่ายบทโกหกตามที่ได้รับมอบหมายเขาต้องอ้างเรื่องการฟอกเงินเรื่องคดีความที่ซับซ้อนและการขอตรวจสอบยอดเงินในบัญชีกายพยายามพูดให้เสียงดูเป็นทางการที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะที่ในใจของเขาอยากจะตะโกนบอกครูว่าให้วางหูไปซะแล้วไปเตือนทุกคนในหมู่บ้านว่าตอนนี้เขากำลังตกที่นั่งลำบากเพียงใดแต่ทว่าสิงห์ไม่ได้ปล่อยให้เขาคลาดสายตาทุกคำพูดที่กายเอ่ยออกมาถูกควบคุมโดยอำนาจมืดที่พร้อมจะทำร้ายเขาได้ทุกเมื่อในที่สุดครูใหญ่ที่ชราภาพและไม่เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมบนโลกเครือข่ายก็เริ่มหลงเชื่อกายมองเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงสถานะการโอนเงินที่ค่อยๆขยับตัวเลขขึ้นไปเรื่อยๆจากหลักพันเป็นหลักหมื่นและจบลงที่หลักแสนซึ่งมันคือเงินเก็บทั้งชีวิตของครูเพื่อใช้ในยามเกษียณเมื่อการโอนสำเร็จสิงห์แสยยิ้มอย่างพึงพอใจและตบไหล่กายเบาๆเป็นเชิงชมเชยแต่สำหรับกายมันคือตราบาปที่ประทับลงกลางอกของเขาความสำเร็จครั้งแรกในงานนี้กลับกลายเป็นการทำลายชีวิตของคนที่เขารักและเคารพหลังจากจบสายนั้นกายถูกพาไปพักที่ห้องโถงด้านหลังพร้อมกับโตเพื่อนใหม่ที่เขารู้จักโตเล่าให้ฟังด้วยเสียงกระซิบว่าที่นี่ไม่ใช่แค่การหลอกคนเอาเงินแต่มีคนหายตัวไปจริงๆถ้าใครคิดจะขัดขืนหรือพยายามส่งข่าวออกไปหาคนภายนอกพวกมันจะส่งตัวไปที่อาคารหลังเล็กๆด้านหลังกำแพงซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีใครเคยได้กลับออกมาอีกเลยโตบอกว่าเขาเห็นคนถูกลากไปต่อหน้าต่อตาเพียงเพราะแอบใช้มือถือที่ขโมยมาส่งข้อความหาครอบครัวจิตวิทยาที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ใช้กับเด็กวัยรุ่นคือการโดดเดี่ยวและทำลายความภูมิใจในตัวเองพวกมันจะตอกย้ำซ้ำๆว่าตอนนี้มึงคือคนเลวมึงเป็นอาชญากรเหมือนกับกูแล้วมึงกลับบ้านไม่ได้หรอกกายรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปในโคลนดูดยิ่งพยายามดิ้นรนเขายิ่งจมลึกลงไปเขาเริ่มเห็นภาพแม่แก้วที่นั่งเย็บผ้าด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวังที่เขากำลังเผามันเป็นจุ่นด้วยน้ำมือของเขาเองในคืนนั้นกายแอบเห็นสิงห์และลูกน้องคนอื่นๆกำลังจัดเตรียมเอกสารและหนังสือเดินทางของเหยี่ยชุดใหม่ที่จะมาถึงที่นี่เขาสังเกตเห็นใบสมัครงานที่คุ้นเคยแผ่นกระดาษที่มีรูปถ่ายของเด็กสาวในหมู่บ้านเดียวกันกำลังจะเดินทางมาที่นี่ในอีกไม่กี่วันความหวาดกลัวที่เคยมีเปลี่ยนเป็นความแค้นกายรู้ดีว่าเขาจะนิ่งเฉยต่อไปไม่ได้อีกแล้วแม้ว่าโอกาสในการรอดชีวิตจะมีเพียงริบหรี่แต่เขาต้องหาทางทำอะไรสักอย่างก่อนที่ม่านสีเทานี้จะปกคลุมชีวิตลูกหลานคนอื่นๆเพิ่มขึ้นแต่ทว่าในขณะที่เขากำลังแอบซุ่มดูอยู่นั้นเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นมาจากทางข้างหลังพร้อมกับแสงจากไฟฉายที่สาดส่องมาที่ตัวเขากายจะถูกจับได้หรือไม่และแผนการที่เขายังไม่ได้เริ่มจะถูกทำลายไปเสียก่อนหรือเปล่าติดตามต่อในตอนต่อไปครับแสงไฟฉายที่สาดเข้ามามันสว่างวาบจนตาพร่ากายหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเขานึกว่าชีวิตของเขาจะจบลงตรงหน้ากองเอกสารนั่นแล้วแต่เสียงที่คำรามออกมาจากเงามืดกลับเป็นเสียงของสิงห์ที่หัวเราะในลำคออย่างน่าขนลุกสิงห์เดินเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นบุหรี่จางๆจากเสื้อผ้าเขาไม่ได้ลงไม้ลงมือกับกายอย่างที่คิดแต่มือหนานั้นกลับวางลงบนไหล่แล้วบีบแน่นราวกับจะเตือนสติสิงห์บอกกับกายว่าคนเก่งอย่างมึงไม่ควรมาทำตัวเป็นหัวขโมยกลางดึกเพราะมึงมีค่ามากกว่านั้นเยอะจิตวิทยาที่สิงห์ใช้ในตอนนั้นไม่ใช่การข่มขู่ด้วยกำลังเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการโน้มน้าวให้กายรู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญกายถูกพาตัวกลับไปยังห้องทำงานที่ตอนนี้เงียบสงัดสิงห์ยื่นบุหรี่ให้กายแต่กายปฏิเสธสิงห์จึงเริ่มพูดถึงผลประโยชน์ที่กายจะได้รับถ้าเขายอมร่วมมือเป็นหัวหน้าทีมฝึกหัดกับเด็กใหม่ที่จะเดินทางมาถึงสิงห์บอกว่าถ้าทำยอดได้ตามเป้า
กายจะได้ใช้โทรศัพท์ส่วนตัวสัปดาห์ละครั้ง และนั่นคือข้อเสนอที่กายไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะมันคือหนทางเดียวที่เขาจะได้ติดต่อกลับไปหาแม่แก้ว แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังคำสัญญาเหล่านั้น มันช่างเน่าเฟะกายรู้ดีว่าเงินทุกบาทที่เขาหาได้ มันคือคราบน้ำตาของคนอื่น และการที่เขาต้องมาคุมเด็กใหม่ ก็เท่ากับว่าเขาต้องกลายเป็นปีศาจที่คอยกัดกินฝันของเพื่อนร่วมชาติ กายพยายามข่มตาหลับในคืนนั้น แต่ภาพใบหน้าของครูใหญ่ที่ถูกหลอกโอนเงินยังคงตามหลอกหลอน เขาเริ่มวิเคราะห์นิสัยของสิงห์และคนในตึกนี้ ทุกคนทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวและความโลภ เช้าวันต่อมา กายถูกปลุกด้วยเสียงตะโกนและเสียงลากโซ่ที่ระเบียงทางเดิน เขาถูกสั่งให้แต่งตัวดูดีขึ้น เพื่อรอรับกลุ่มเยาวชนชุดใหม่ กายยืนมือสั่นอยู่หน้าประตูอาคาร เมื่อรถตู้สีดำคันเดิมแล่นเข้ามาจอด ประตูเลื่อนเปิดออก และหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นเมื่อเห็นพิมพ์ เด็กสาวที่เพิ่งเรียนจบชั้นมัธยมจากหมู่บ้านเดียวกันก้าวลงมาพร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง พิมพ์มองเห็นกายและกำลังจะตะโกนเรียกชื่อด้วยความดีใจ แต่กายรีบส่งสายตาดุดันและสายหน้าเบาๆเป็นเชิงห้าม สิงห์เดินเข้ามาโอบไหล่พิมพ์ แล้วหันมามองกายด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ก่อนจะบอกกับพิมพ์ว่านี่คือรุ่นพี่ที่จะมาดูแลหนู กายรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่คอ เขาต้องแสดงละครเป็นพนักงานผู้ประสบความสำเร็จ ในขณะที่ในใจอยากจะกระชากพิมพ์ให้วิ่งหนีไปให้พ้นจากที่นี่ ความกดดันมันทวีคูณขึ้น เมื่อเขาต้องเป็นคนปฐมนิเทศ และสอนวิธีการหลอกลวงให้กับพิมพ์ด้วยตัวเอง กายเริ่มตระหนักว่านรกที่แท้จริงไม่ใช่การถูกทำร้ายร่างกาย แต่มันคือการถูกบังคับให้ทำลายคนที่เรารักด้วยมือของเราเอง บรรยากาศในห้องประชุมเล็กๆที่ใช้ปฐมนิเทศเด็ดใหม่นั้น มันเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน พิมพ์นั่งอยู่แถวหน้าสุด สายตาของเธอที่มองมายังกายนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมและคำถาม เธอคงสงสัยว่าทำไมพี่ชายที่แสนดีในหมู่บ้าน ถึงได้ดูเคร่งขรึมและเย็นชาได้ขนาดนี้ กายพยายามเบือนหน้าหนีสายตานั้น เขาเริ่มร่ายบทเรียนเกี่ยวกับการโน้มน้าวใจคนทางโทรศัพท์ การใช้น้ำเสียงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และการกดดันให้เหยื่อเกิดความกลัวจนขาดสติ เขาสังเกตเห็นโตที่ยืนคุมอยู่ตรงมุมห้อง โตมีรอยเขียวช้ำใหม่ที่แก้มซ้าย เป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับคนที่ทำงานพลาด กายรู้ว่าเขากำลังทุกจับตามองจากทุกทิศทาง ทุกคำพูดที่เขาสอนพิมพ์ สิงห์จะฟังอยู่ผ่านกล้องวงจรปิด กายจึงต้องใช้ไหวพริบแทรกคำเตือนลงไปในบทเรียนอย่างแนบเนียนที่สุด เขาบอกกับเด็กใหม่ทุกคนว่าการทำงานที่นี่ต้องมีสติ ถ้าใครใจลอยหรือพยายามติดต่อคนภายนอกโดยไม่ได้รับอนุญาต ระบบจะตรวจสอบได้ทันที และผลที่ตามมามันร้ายแรงกว่าที่ทุกคนคิด เขาพยายามเน้นย้ำคำว่าระบบตรวจสอบ เพื่อให้พิมพ์รู้ตัวว่าเธอกำลังถูกเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา ในช่วงพักเที่ยง กายอาศัยจังหวะที่สิงห์ไปคุยโทรศัพท์แอบเข้าไปหาพิมพ์ที่ห้องอาหาร พิมพ์รีบถามเขาทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมที่นี่ถึงมีคนถือปืน แล้วทำไมพี่กายถึงดูน่ากลัวขนาดนี้ กายกระซิบตอบด้วยเสียงที่เบาที่สุดว่าห้ามถามอะไรตอนนี้ ให้ทำตามที่เขาสั่งทุกอย่าง อย่าพยายามหนี และอย่าไว้ใจใครทั้งนั้น แม้แต่ตัวเขาเอง พิมพ์เริ่มหน้าเสียและน้ำตาคลอเบ้า เธอเพิ่งรู้ตัวว่างานตอบแชทที่เธอสมัครมาทางอินเทอร์เน็ตนั้นมันไม่มีอยู่จริง จิตวิทยาของแก๊งนี้คือการทำให้เหยื่อรู้สึกไร้ทางสู้ พวกมันจะยึดทุกอย่างที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอก เพื่อให้เหยื่อรู้สึกว่าที่นี่คือโลกทั้งใบของพวกเขา กายเห็นพิมพ์เริ่มสั่นเทา เขาจึงแกล้งตะคอกใส่พิมพ์เสียงดัง เพื่อให้คนของสิงห์ที่เดินผ่านมาเห็นว่าเขากำลังทำหน้าที่คุมเด็กใหม่อย่างเข้มงวด การกระทำนั้นทำให้พิมพ์สะอื้นออกมาจริงๆ กายรู้สึกใจสลายแต่เขาต้องทำเพื่อให้พิมพ์ปลอดภัยในเบื้องต้น ในขณะที่การฝึกดำเนินไป กายได้รับคำสั่งใหม่จากสิงห์ที่เหมือนสายฟ้าฟาด สิงห์สั่งให้กายนำทีมเด็กใหม่รวมถึงพิมพ์ เริ่มลงมือโทรหาเหยื่อรายใหญ่ ที่เป็นรายชื่อข้าราชการเกษียณในจังหวัดบ้านเกิดของพวกเขาเอง สิงห์บอกว่าคนบ้านเดียวกันคุยกันง่ายกว่าเยอะ แล้วถ้าวันนี้พิมพ์ทำยอดไม่ได้ กายจะต้องเป็นคนลงโทษเธอด้วยตัวเองตามกฎของที่นี่ กายมองดูไม้เรียวหวายที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของสิงห์แล้ว ความหวาดกลัวก็แล่นเข้าจับขั้วหัวใจ เขาจะกล้าลงมือกับพิมพ์ได้ยังไง และแผนการที่เขาคิดจะช่วยพิมพ์ออกไปนั้น จะถูกตรวจพบก่อนหรือไม่ ความเงียบที่ปกคลุมห้องทำงานหลังจากคำขู่ของสิงห์นั้น
มันน่าอึดอัดเสียจนได้ยินเสียงจังหวะหัวใจที่เต้นระรัวของพิมพ์กายยืนมองเด็กสาวที่เคยร่าเริงนั่งตัวสั่นอยู่หน้าจอที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่ถูกขโมยมาเขาเห็นนิ้วมือของพิมพ์ที่พยายามจะกดเบอร์โทรศัพท์แต่มันสั่นเทาจนกดผิดกดถูกสิงห์ยังคงยืนอยู่ข้างหลังแววตาของเขาเหมือนเสือที่กำลังจ้องตะครุบเหยื่อที่อ่อนแอที่สุดในฝูงจิตวิทยาที่คนพวกนี้ใช้คือการทำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าและต้องพึ่งพาอำนาจของพวกเขาเท่านั้นพิมพ์รวบรวมลมหายใจเข้าปอดลึกๆก่อนจะกดเบอร์โทรศัพท์ปลายทางไปหาเป้าหมายที่เป็นข้าราชการเกษียณในอำเภอใกล้บ้านของเธอเมื่อปลายสายรับโทรศัพท์พิมพ์เริ่มพูดบทที่กายเพิ่งสอนไปเสียงของเธอเบาหวิวและสั่นเครือจนคนปลายสายถามซ้ำด้วยความสงสัยสิงห์เริ่มเดินวนรอบโต๊ะเสียงรองเท้าหนังที่กระทบพื้นปูนมันเหมือนเสียงเข็มนาฬิกาที่นับถอยหลังสู่หายนะพิมพ์พยายามจะคุมเสียงให้มั่นคงเธอเริ่มเล่าเรื่องบัญชีธนาคารที่ถูกแอบอ้างไปใช้ในทางผิดกฎหมายตามบทเป๊ะๆแต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจมันทำให้เธอเผลอหยุดพูดไปชั่วขณะสิงห์ไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไปเขากระชากชุดหูฟังออกจากหัวของพิมพ์แล้วตบโต๊ะเสียงดังปั้งจนคนทั้งห้องหันมามองด้วยความตกใจสิงห์ตะคอกใส่หน้าพิมพ์ว่าถ้ามึงไม่อยากทำมึงก็ออกไปนอนในกรงหมาข้างหลังอาคารพิมพ์ปล่อยโฮออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ความเข้มแข็งที่เธอพยายามสร้างมาตลอดทั้งวันพังทลายลงในพริบตากายรีบก้าวเข้าไปขวางระหว่างสิงห์กับพิมพ์เขาพยายามใช้ไหวพริบเข้าช่วยโดยบอกสิงห์ว่าพิมพ์ยังใหม่เกินไปขอเวลาเขาฝึกเธอเป็นการส่วนตัวอีกคืนหนึ่งแต่สิงห์ไม่ได้ใจดีขนาดนั้นสิงห์หยิบไม้วายเส้นหนาที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาแล้วเยี่ยงมันกับกายสายตาของสิงห์เต็มไปด้วยความท้าทายเขาบอกกายว่าถ้ามึงบอกว่ามึงคุมได้มึงก็ต้องแสดงให้กูเห็นว่ามึงมีอำนาจเหนือเด็กพวกนี้ถ้ามึงไม่กล้าตีมันกูจะเป็นคนทำเองและกูบอกเลยว่ามือคนอย่างกูไม่มีคำว่าเบากายรับไม้วายมาด้วยมือที่สั่นยิ่งกว่าพิมพ์ซะอีกเขามองไปที่พิมพ์ที่นั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่ที่พื้นแล้วมองกลับไปที่สิงห์ที่ยิ้มอย่างพึงพอใจในวินาทีนั้นกายเข้าใจอย่างท่องแท้ว่านี่คือบททดสอบความเป็นมนุษย์ที่โหดร้ายที่สุดถ้าเขายอมทำตามสั่งทั้งเขาและพิมพ์อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นบรรยากาศรอบๆตัวมันมืดมิดและไร้ทางออกกายเงื้อมมือขึ้นสูงแสงไฟจากเพดานสะท้อนกับผิวไม้วายจนดูน่ากลัวเขาหลับตาลงนึกถึงวันที่เขาและพิมพ์ยังวิ่งเล่นกันอยู่ในทุ่งนาที่บ้านก่อนจะตัดสินใจทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดไม้หวายฟาดลงบนโต๊ะไม้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวกายไม่ได้ลงมือกับพิมพ์แต่เขาเลือกที่จะระบายโทสะลงบนสิ่งของแทนเขาเรียบตะคอกใส่พิมพ์ด้วยเสียงที่ดูดุดันแต่ในใจกลับสั่นเครือว่าให้กลับไปที่ห้องพักเดี๋ยวนี้แล้วอย่าให้เห็นว่าทำงานพลาดอีกสิงห์มองดูการกระทำนั้นด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดาเขาไม่ได้โกรธจัดอย่างที่กายกังวลแต่กลับหัวเราะเบาๆในลำคอแล้วบอกว่ามึงมันพวกใจอ่อนแต่จำไว้เถอะว่าที่นี่คนใจอ่อนมักจะตายก่อนคนใจร้ายสิงห์เดินจากไปทิ้งให้กายยืนอยู่กับความเงียบที่น่ากลัวกว่าเดิมตกดึกคืนนั้นกายแอบย่องออกจากห้องพักที่แออัดเขาพยายามมองหาโตเพื่อนที่เขาเคยคุยด้วยแต่โตหายตัวไปตั้งแต่เย็นกายเริ่มใจคอไม่ดีเขาเดินลัดเลาะไปตามระเบียงทางเดินที่มืดสนิทจนกระทั่งถึงห้องเก็บของที่อยู่ติดกับห้องทำงานของสิงห์เขาแว่วได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆจึงแอบเงี่ยหูฟังเสียงนั้นคือเสียงของสิงห์ที่กำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคนเรื่องการส่งสินค้าชุดต่อไปซึ่งในภาษาของพวกมันสินค้าก็คือเยาวชนไทยที่ถูกหลอกมาทำงานนั่นเองสิงห์พูดถึงการเตรียมทำลายหลักฐานและย้ายฐานที่มั่นเพราะเริ่มมีข่าวลือว่าตำรวจฝั่งไทยกำลังกดดันหนักกายหัวใจเต้นแรงเมื่อได้ยินว่าพวกมันมีแผนจะกำจัดพวกที่ใช้งานไม่ได้หรือพวกที่รู้ความลับมากเกินไปก่อนจะย้ายหนีเขาเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรวดเร็วกายรู้ดีว่าเวลาของเขากับพิมพ์กำลังจะหมดลงถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างในคืนนี้พวกเขาอาจจะกลายเป็นเพียงรายชื่อคนหายที่ไม่มีใครตามหาเจอในขณะที่เขากำลังจะถอยออกมากายเหลือบไปเห็นกระเป๋าเป้ใบหนึ่งวางทิ้งไว้ในมุมมืดมันคือกระเป๋าของโตกายรีบเปิดมันออกดูและพบว่าโทรศัพท์มือถือที่ถูกยึดไปถูกแอบเก็บไว้ในกล่องไม้ใต้กระเป๋าเหล่านั้นเขาควานหาโทรศัพท์ของตัวเองจนเจอแต่มันแบตเตอรี่หมดสนิท
เขาจึงรีบหยิบโทรศัพท์เครื่องที่ยังมีแบตเหลืออยู่ของใครก็ไม่รู้ขึ้นมา กายมือสั่นขณะพยายามจะพิมพ์ข้อความหาใครสักคนที่ช่วยได้ แต่ทว่าความหวังก็ถูกดับลง เมื่อเขาพบว่าในอาคารนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย พวกมันใช้เครื่องตัดสัญญาณอย่างแน่นหนา กายซุดตัวลงนั่งกับพื้นด้วยความผิดหวัง น้ำตาแห่งอัดอั้นเริ่มไหลออกมา เขาคิดถึงหน้าแม่แก้ว คิดถึงบ้านที่แสนอบอุ่น และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถึงนำพาเข้ามาสู่ขุมนรกที่มืดมิดขนาดนี้ ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากหน้าประตูห้องเก็บของ กายรีบมุดเข้าไปซ่อนตัวใต้กองผ้าเก่าๆ แสงไฟฉายสาดส่องเข้ามาในห้องอีกครั้ง กายพยายามกลั้นลมหายใจจนหน้าแดงก่ำเขาเห็นรองเท้าของใครบางคนเดินเข้ามาใกล้จุดที่เขาซ่อนตัวอยู่เรื่อยๆ และในตอนนั้นเองเขาก็ได้กลิ่นเหม็นสาบที่คุ้นเคย มันคือกลิ่นของสิงห์ที่เดินเข้ามาหยิบไม้หวายที่เขาทิ้งไว้เมื่อเย็น สิงห์พึมพำกับตัวเองว่าของที่เสียแล้วก็ต้องทิ้งไป กายเบิกตากว้างเมื่อเห็นสิงห์เดินตรงไปยังประตูหลังอาคารที่เป็นทางไปสู่อาคารลึกลับที่โตเคยบอก ความมืดมิดรอบตัวในคืนนั้นดูเหมือนจะข้นคลักกว่าทุกคืนที่ผ่านมา กายหมอบราบไปกับพื้นดินที่แฉะชื้นด้วยน้ำฝน สายตาของเขาจับจ้องไปยังแผ่นหลังกว้างของสิงห์ที่กำลังเดินดุ่มๆตรงไปยังอาคารไม้เก่าหลังเล็กที่ตั้งปลีกวิเศษอยู่ท้ายสุดของเขตกำแพง เสียงฝีเท้าของสิงห์ที่เหยียบลงบนกิ่งไม้แห้งมันบาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของกาย ทุกย่างก้าวที่เขาแอบตามไปคือการเอาชีวิตเข้าแลก กลิ่นเหม็นอับของความชื้นและกลิ่นคาวประหลาดบางอย่างเริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อเขาเข้าใกล้ตัวอาคารหลังนั้น สิงห์ไขกุญแจประตูเหล็กที่ขึ้นสนิมก่อนจะผลักเข้าไปแรงๆ แสงจากไฟฉายในมือของสิงห์สาดส่องไปทั่วห้องโถงที่ว่างเปล่า แต่ในมุมมืดของห้องนั้นกายมองเห็นกรงเหล็กขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างลวกๆ ภายในนั้นมีร่างของคน 4-5 คนนั่งเบียดเสียดกันอยู่ด้วยสภาพที่ดูแทบไม่ได้ หนึ่งในนั้นคือโตเพื่อนที่เคยให้กำลังใจเขา โตดูสู้ผอมจนเห็นกระดูกแววตาของเขาไร้ซึ่งความหวังใดๆ สิงห์เดินเข้าไปใกล้กรงแล้วใช้ไม้วายฟาดเข้ากับซี่เหล็กจนเกิดเสียงดันสนั่น สิงห์คำรามออกมาว่าพรุ่งนี้พวกมึงต้องถูกย้ายไปฝั่งโน้นใครที่ยังใช้งานได้ก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าใครที่มันหมดสภาพแล้วพวกมึงก็รู้ใช่ไหมว่าที่นี่เขาจัดการกับขยะยังไงกายที่แอบดูอยู่ทางหน้าต่างที่แตกละเอียดหัวใจแทบจะหยุดเต้นเขาเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเร่งด่วนถ้าเขารอให้ถึงเช้าทุกอย่างจะสายเกินไปเขาเหลือบไปเห็นกล่องควบคุมไฟฟ้าที่อยู่ติดกับเสาไม้ใกล้ๆตัวมีเสาสัญญาณขนาดเล็กที่มีไฟกระพริบสีแดงวาบๆอยู่ด้านบนนั่นคือเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์ที่ทำให้ทุกคนที่นี่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกกายรวบรวมความกล้าหยิบก้อนหินขนาดใหญ่คล้างตัวขึ้นมาเขาเล็งไปที่กล่องควบคุมนั้นด้วยมือที่สั่นเทาหากเขาพลาดเขาตายแต่ถ้าเขาทำสำเร็จเขาอาจจะช่วยทุกคนได้เสียงหินกระทบกับแผงวงจรดังขึ้นพร้อมกับประกายไฟที่แลบออกมาเครื่องตัดสัญญาณดับวูบลงกายรีบควักโทรศัพท์ที่แอบขโมยมาได้จากห้องเก็บของขึ้นมาทันทีวินาทีที่ขีดสัญญาณสีขาวค่อยๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอมันเหมือนกับปาฏิหาริย์ที่เขารอคอยมาแสนนานเขาไม่รอช้ารีบส่งพิกัดตำแหน่งปัจจุบันและข้อความสั้นๆว่าช่วยด้วยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฆ่าคนไปยังเบอร์แจ้งเหตุฉุกเฉินและส่งเข้ากลุ่มแอปพลิเคชันของหมู่บ้านหน้าจอแสดงสถานะกำลังส่งข้อความค้างอยู่ที่ 99% อยู่นานนับ10 วินาทีที่เหมือนชั่วนิรันดร์แต่แล้วความหวังก็ถูกท้าทายด้วยความตายเมื่อสิงห์ที่ได้ยินเสียงความผิดปกติจากด้านนอกเดินพรวดพราดออกมาจากอาคารแสงไฟฉายสาดส่องมาปะทะเข้ากับใบหน้าของกายที่ยังถือโทรศัพท์ค้างเอาไว้อยู่สิงห์แสยะยิ้มอย่างอำมหิตพร้อมกับชักปืนสั้นออกมาเล็งมาที่หัวของกายสิงห์บอกว่ามึงหาเรื่องตายเองนะไอ้หนูกายหลับตาลงแน่นเสียงกดส่งข้อความดังขึ้นพร้อมกับเสียงนกสับของปืนที่กำลังจะทำงานในเสี้ยววินาทีนั้นเองกายจะรอดพ้นจากกระสุนนัดนี้ไปได้อย่างไรและข้อความที่เขาส่งไปจะถึงมือใครทันเวลาหรือไม่เสียงปืนดังสนั่นก้องไปทั่วป่าละเมาะแต่มันไม่ใช่เสียงปืนจากมือของสิงห์แสงไฟวับวาบสีแดงและน้ำเงินพุ่งทะยานมาจากทางเข้าหลักของอาคารพร้อมกับเสียงไซเรนที่ดังระงม
ตำรวจตระเวนชายแดน และหน่วยคอมมานโดที่ซุ่มรอจังหวะอยู่ใกล้เคียง พุ่งเข้าชาร์จทันทีที่ได้รับสัญญาณพิกัดที่แม่นยำจากโทรศัพท์ของกาย สิ่งที่กำลังจะลั่นไกต้องรีบกระโดดหลบกระสุนของเจ้าหน้าที่ที่ยิงสกัดไว้ได้ทันเวลา ความโกลาหลเกิดขึ้นไปทั่วฐานที่มั่นของพวกทรชน เสียงตะโกนสั่งให้ทุกคนวางอาวุธดังผสมปนเปไปกับเสียงฝีเท้าที่วิ่งวุ่นกายรอดตายมาได้อย่างบุดหวิดเขาไม่รอช้ารีบวิ่งกลับไปที่ห้องทำงานเพื่อตามหาพิมพ์ในขณะที่สิงห์พยายามจะคว้ากระเป๋าเงินใบใหญ่แล้วหนีออกทางประตูหลังแต่ทว่ากรรมตามสนองนั้นรวดเร็วยิ่งกว่าสิงห์วิ่งไปสะดุดกับสายไฟที่รั่วพาดผ่านพื้นที่แฉะชื้นจากการที่กายขว้างหินใส่กล่องควบคุมกระแสไฟฟ้าแรงสูงวิ่งเข้าสู่ร่างกายของสิงห์ทันทีร่างของเขาชักกระตุกแล้วล้มลงไปจมกองโคลนอย่างหมดสภาพเงินทองมากมายที่เขาขโมยมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของคนอื่นกระจัดกระจายไปตามพื้นดินที่เปรอะเปื้อนไม่มีค่าอะไรอีกต่อไปในวินาทีที่เขาสิ้นลมหายใจลงอย่างโดดเดี่ยวหลังม่านสีเทาที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นเองกายช่วยพิมพ์และเพื่อนๆออกมาได้สำเร็จทุกคนสวมกอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจเมื่อได้เห็นแสงสว่างจากไฟหน้ารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจแม่แก้วที่ได้รับข้อความแจ้งข่าวจากคนในหมู่บ้านรีบเดินทางมารับลูกชายที่ด่านชายแดนทันทีที่กายเห็นหน้าแม่เขาคุกเข่าลงแทบเท้าแล้วร้องไห้ออกมาอย่างหนักความผิดพลาดที่เกิดจากความอยากแบ่งเบาภาระในทางที่ผิดเกือบทำให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่างไปตลอดกาลพิมพ์เองก็ได้บทเรียนราคาแพงว่างานสบายรายได้ดีที่ประกาศกันว่อนในโลกออนไลน์นั้นแท้จริงแล้วมันคือกับดักที่อาบยาพิษบทสรุปของเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้หลังม่านสีเทานั้นมักจะน่ากลัวและโหดร้ายกว่าที่เราจินตนาการเสมอสำหรับเยาวชนที่กำลังมองหางานออนไลน์โปรดจำไว้ว่าไม่มีงานไหนที่ให้เงินมากมายโดยไม่มีที่มาที่ไปและสำหรับผู้ปกครองการสอดส่องและทำความเข้าใจในโลกดิจิทัลของบุตรหลานคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดก่อนที่ลูกหลานของคุณจะหายตัวไปในกลโกงที่ไม่มีวันได้กลับบ้านทางรอดเดียวคือความไม่ประมาทและการมีสติในการรับข่าวสารเพราะโลกนี้ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จที่ปราศจากอันตรายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวตีแผ่ความจริงในวันนี้หวังว่าบทเรียนของกายและพิมพ์จะเป็นแสงสว่างให้ใครหลายคนไม่ต้องก้าวพลาดลงไปในหลุมพรางสีเทาแห่งนี้อีกแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวหลังม่านที่รอการเปิดเผยได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านกับรายการหลังม่านสีเทา